รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนเอาไวกิ้งเป็นเทวะเหรอวะ กูคิดว่าที่ไวกิ้งโดดตึกอะเพราะมันมีคนพยายามฆ่าคนร้ายอ่ะคือเทวะตัวจริงใช่ครับ ผมคือเทวะ เรื่องนี้มันใหญ่กว่าที่มึงคิดเว้ย แล้วเจอกันใหม่ชาติหน้าเว้ยหลายคนบอกว่าพอหัตถเทวะถูกจับโรงเรียนก็เต็มไปด้วยแสงสว่างแคมป์กับหัตถเทวะที่เหลือโดนหลายข้อหาทั้งค้ายาเสพติดการพนันทำร้ายร่างกายรวมถึงข้อหาพยายามฆ่าไวกิ้งพวกนักเรียนที่เคยโดนหัตถเทวะทำร้ายก็ออกมาฟ้องกันเพียบเลยแต่หลักฐานที่เป็นเอกสารหลายอันโดนมันเผาไปแล้วเหลือแค่พยานแคมป์มันก็ยอมรับสารภาพทุกข้อกล่าวหายกเว้นพยายามฆ่าไวกิ้งมันเสียงแข็งว่าไม่ได้ทำแต่กระดุมที่เจอตรงกับเสื้อคลุมของมันคงฆ่าไวกิ้งปิดปากเพราะไวกิ้งก็รู้ตัวจริงของมันจะเล่าให้ใครฟังเมื่อไหร่ก็ได้ตอนนี้กรรมการนักเรียนก็ถูกยุบเด็กที่ติดมิราเคิลก็กลับมาใช้ชีวิตได้แล้วทั้งอาจารย์และนักเรียนก็โล่งใจแสงสว่างเหมือนจะกลับมาแต่มันยังมีพายุลูกใหญ่ก่อตัวอยู่และผมจะหยุดมันเองดิฉันขอให้ผอ.คลินลาออกเพื่อรับผิดชอบสิ่งที่เกิดขึ้นในโรงเรียนและกับลูกชายฉันไวกิ้งค่ะคุณสุดารัตน์ครับคือทางโรงเรียนเนี่ยยินดีที่จะรับผิดชอบเรื่องค่ารักษาพยาบาลของไวกิ้งทุกบาททุกสตางค์และเมื่อไวกิ้งหายเนี่ยเราจะมอบทุนการศึกษาให้เขาถึงระดับปริญญาเอกแต่ถ้าลูกฉันยังไม่ฟื้นปริญญาเอกมันก็ไม่มีค่าคุณเป็นถึงผู้อำนวยการปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในโรงเรียนได้ยังไงบอร์ดบริหารของสมาคมผู้ปกครองขอให้คุณลาออกค่ะแต่ผมคิดว่าผอ.ไม่ต้องลาออกครับเพราะว่าตระกูลของผอ.เองเนี่ยเป็นผู้ก่อตั้งผอ.เองก็บริหารโรงเรียนต่อจากพ่อและน้องชายของท่านผมเองเนี่ยเชื่อว่าผอ.ท่านทำเต็มที่แล้วครับอย่าลืมนะครับว่าบุตรหลานของท่านได้ดีก็เพราะผอ.เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นจากตัวของนักเรียนเองผมเชื่อว่ามันเป็นความผิดพลาดที่เราสามารถแก้ไขได้ในอนาคตนะครับแต่มันไม่ปกตินะคะทั้งค้ายาเสพติดทั้งทำร้ายร่างกายมันไม่ผิดอะไรกับมาเฟียเลยเด็กทำเรื่องได้ถึงขนาดนี้พวกคุณมองไม่เห็นได้ยังไงดิฉันได้ยินมาว่ามีกลุ่มนักเรียนลับจัดการเรื่องนี้เท่ากับว่าคุณไม่มีประสิทธิภาพพวกคุณเป็นพวกอาจารย์แต่ทำอะไรไม่ได้เลยใครอยากให้คุณคลินลาออกยกมือขึ้นค่ะงั้นเสียงที่ออกมา5-3เสียงผอ.ได้บริหารโรงเรียนต่อครับผมสัญญาจากนี้ไปจะไม่มีกรรมการนักเรียนอาจารย์จะเป็นผู้ดูแลนักเรียนโดยตรงโดยให้อาจารย์สพลเป็นผู้นำขอให้ทุกคนโล่งใจได้นะครับไม่คิดเลยนะคะว่าอาจารย์สพลจะเข้าข้างผอ.ขนาดนี้เขาปล่อยให้เรื่องเป็นอย่างนี้ได้ยังไงคิดอะไรกันอยู่คุณไม่เห็นสายตาผอ.ที่มองอาจารย์และผู้ปกครองคนนั้นเหรอไม่เห็นนะคะทำไมเหรอคะผอ.ต้องอยู่เบื้องหลังแน่ไม่ว่าจะเป็นข่มขู่ยัดเงินหรืออะไรก็ตามแต่คนพวกนั้นเป็นพวกผอ.หมดแล้วงั้นแก๊งลับที่เขาว่ากัน
ใช่พวกทราฟฟิกหรือเปล่าคะ มองไอ้ที่อะไรกันอุ้ยเดี๋ยวอะไรของมึงเนี่ย แล้วรอยัลไงเนี่ยแบ่งทีมละเกมออนเว้ย เกมมาแบ่งเฮียอะไรกูไม่เล่น เพื่อน ฉลองหน่อยดิวะ เป็นฮีโร่ทั้งทีเลยนะเว้ย ฮีโร่อะไรวะ เป็นคนธรรมดาแหละ ในที่สุดนะเว้ย กูก็ได้ใช้ชีวิตเหมือนคนอื่นเขาสักที ที่จริงคนที่รู้ว่าพวกเราทำอะไรเงี้ย ก็มีแค่แก๊งพวกเมลอนนะเว้ย ก็จริงอย่างที่มันทัดบอกแหละ ในสายตาคนอื่น พวกเราก็แค่คนธรรมดา แต่ว่านักเรียนคนอื่นเรียกเราว่านักเรียนรับเป็นนะเว้ยเพื่อนนิ่งโคตรเท่บอกเลย เฮ้ย ไอ้ทาร์ปกูขอร้องเถอะ เลิกทำหน้าเป็นตูดสัก5 นาทีได้ไหม พี่แคมป์บอกกูว่าเรื่องเนี้ยมันใหญ่กว่าที่เราคิด กูว่าพี่กูอะน่าจะไปเกี่ยวข้องกับอะไรที่ไม่ใช่นักเรียนแล้วแหละแถมพี่เขายังมีชีวิตอยู่ด้วย กูว่าเรื่องนี้ยังไม่จบ แต่สำหรับกูอ่ะ กูว่ามันจบแล้วนะเว้ย ทราฟฟิกพูดถูก ถึงเวลาแล้วที่เราจะเปิดโปงผอ.ครินทร์เอกอนันต์ ครูไปเจอสมุดบัญชีนี้มาจากกองเผาขยะหลังห้องคณะกรรมการนักเรียน พวกหัดเทวะเผาเอกสารทิ้งหมดเลย ก็เหลือแต่เล่มนี้ที่พอดูได้ และนี่คือแฟ้มบัญชี เอกสารลับเกี่ยวข้องกับการเงิน ซึ่งถ้าเปรียบเทียบได้และโยงไปถึงเอกสารบัญชีของผอ.เนี่ยเราก็จะเปิดโปงผอ.ได้ และภารกิจต่อไปของพวกนายคือ บุกเข้าห้องผอ ใช่ ถ้าเกิดอาจารย์สงสัยผอทำไมอาจารย์ถึงไม่ไปตามจับผอเลยล่ะครับ แล้วก็แฟ้มนี้ทำไมไม่ให้ตำรวจไปครับ ครูอยากทำเอง ครูบุกเข้าห้องผอ.หลายครั้งแล้วแต่ก็ไม่เจอหลักฐานนั้นเลย แต่ว่าล่าสุดครูไปเจอตู้เซฟอยู่ใต้โต๊ะทำงานของผอ.ซึ่งครูมั่นใจมากว่าผอ.ต้องซ่อนเอกสารสำคัญที่เป็นหลักฐานไว้ในนั้นแน่และอีกอย่าง ที่ครูให้พวกนายไปบุกแก๊งเทวะก่อนเพราะครูมั่นใจมากว่าแก๊งหัดเทวะเนี่ยเป็นหูเป็นตาให้กับผอ.เราควรจะต้องจัดการก่อน แล้วถ้าเกิดว่าผอเกี่ยวข้องกับแก๊งหัดเทวะจริงๆอะแสดงว่าผอต้องรู้สิครับว่าพวกเราเนี่ยเป็นใคร อย่างนี้ก็เหมือนกับว่าส่งพวกเราไปตายเลยนะครับ แล้วถ้าเขารู้แล้วอ่ะทำไมเขาไม่ไล่กูออกวะรู้ว่าเขาวางแผนจะเล่นเรา ผอ.ไล่พวกนายแบบไม่มีเหตุผลไม่ได้นั่นแหละทำไมแก๊งหัดเทวะถึงมันจ้องเล่นงานพวกนายไงแต่พวกนายก็รอดกลับมาได้นี่ แล้วแคมป์อะครับ ได้พูดอะไรถึงผอไหม แคมป์ยอมรับสารภาพผิดเข้าตัวเองหมดเลยคุณมองว่ามันแปลก แต่ครั้งนี้ผมเห็นด้วยกับแอนดิวนะอาจารย์ ผมอยากมีชีวิตนักเรียนที่ปกติบ้างอะ ๆถ้ายังมีผอ.อยู่ พวกนายก็ใช้ชีวิตปกติไม่ได้ ไม่ทำก็เลิกแล้วคุณจะยุบแบ็คลิสต์ เป็นไฮไลท์เป็นไงบ้างวะ เรื่องออนเลยเนี่ย ก็คุยกันแล้วอะแต่ไม่ได้กลับมาคบกัน ไอ้เรื่องวันนั้นอะกูขอโทษนะเว้ย ขอโทษจริงๆ แต่กูรู้สึกดีกับออเรนจริงนะเว้ย เพราะเขาเคยหายตัวไปถ้ากูได้คุยกับออเรนบ่อยๆก็นั่นแหละ แต่กูคิดว่ายังไงมึงก็เหมาะกับออเรนอยู่แล้วนะเว้ย ทำไม เพราะว่าคนทำอะไรไม่ค่อยคิดอย่างกูอะ
มีแต่จะทำคนเสียใจเว้ย แต่มึงอ่ะ มึงเป็นคนดีนะเว้ย แต่เรื่องความลับอ่ะเพื่อนกูว่าน้อยๆไหนก็ดีนะ นี่ ว่า เปิดดูดิ สวยปะ ก็สวยดีนะ เราทำเองเลยนะ นอกจากเรื่องเรียนเธอทำอะไรแบบนี้ด้วยเหรอ นี่ เราอยู่ชมรมเย็บปักถักร้อยนะ เราตั้งใจทำให้เธอเลยนะ สีแป๊วขนาดเนี้ย เราใส่ไม่เข้ามั้ง เข้า พรุ่งนี้เธอต้องใส่ไปโรงเรียนนะ จริงไหมเนี่ย จริง เธออ่ะ หัดทำตัวมุงมิงบ้างดิมัวแต่ทำตัวมืดๆทึมๆแบบเนี้ย เนี่ย ไอติมเธอยังกินอะไรดำๆเลย เอาไป รถใหม่ ชื่อรถว่าอะไรอ่ะ ช็อกนิลาเบอร์รี่เหรอ สตอช็อกนิลา ไม่รู้ดิ ชื่อรถทราฟฟิกเมลอนไปก่อนแล้วกัน ได้ไงคะมุ้งมิ้งพร้อมนะขอเซ็นด้วย ทำไมต้องมียามหน้าห้องผอด้วยวะ